วันนี้อากาศดีดีนะคะเข้ามาหลังสวนเจอใบไม้สวยๆนะคะคลองข้างหลังสวนน้ำก็ไม่ค่อยเยอะค่ะวันนี้จะเห็นใบไม้แล้วสวยงามมากถ้าบ้านที่แถวบ้านสมัยก่อนเขาเรียกใบจิกนะคะแต่แถวนี้เขาเรียกอะไรป้าไม่รู้ดูสิคะสวยเสียงนกเสียงธรรมชาติดีงามมากเลยค่ะอากาศก็ไม่ร้อนมากนะคะพาน้องมาเดินเล่นด้วยแหละค่ะก็เลยมาชมดูสิคะมีแต่ความสวยกวาดใบไม้ไปทำปุ๋ยค่ะข้างสวนก็จะโล่งเตียนสบายแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มาเห็นนี่ค่ะมะเฟืองโดกโดกค่ะแล้วก็สวยด้วยนะคะได้ทานทุกปีค่ะมะเฟืองต้นนี้เนาะนี่คลองหลังสวนปกติน้ำจะขึ้นมาถึงท่วมตรงนี้เลยนะคะแต่ตอนนี้น้ำขึ้นไม่เยอะแต่ไปเห็นลูกมะเฟืองแล้วรู้สึกชื่นใจจังเลยค่ะมะเฟืองต้นนี้ต้นเก่าแก่มากเลยนะคะนานมากแล้วแต่ตั้งแต่ก่อนเราเกิดมั้งคะเกิดมาก็เห็นเลยอะค่ะนี่ดูสิคะเป็นพวงเลยค่ะเยอะมากข้างบนนะคะมะเฟืองแต่เคยทานแล้วก็เป็นมะเฟืองหวานเนาะไม่เปรี้ยวหวานถ้าจิ้มน้ำพริกตอนดิบๆแบบนี้ก็จิ้มพริกป่นพริกเกลือนะคะอร่อยเคยทานแล้วอร่อยมากแล้วก็หวานด้วยชวนกินนะคะแล้วก็จะมาดูนี่มีหลายต้นมากเลยนะคะมีหลายอย่างมากเลยตะขบป่าก็มีนะคะนี่ตะขบป่าก็มีลูกผ้าทานประจำเลยค่ะถ้าถูกๆแย่งนกทานอร่อยด้วยหวานมากกระถินก็มีค่ะนี่กระถินเอาไปทานกับส้มตำนี่ต้นเพกานะคะต้นเพกาที่เขาเอาไปทานฝักได้ฝักเขาก็เอาไปย่างไฟแล้วก็ทานกับน้ำพริกปลาทูอร่อยค่ะหลากหลายเลยค่ะเดินไปก็ไปเห็นต้นขี้เหล็กแล้วค่ะขี้เหล็กที่โค่นต้นมาให้มะนาวรับแสงตอนนี้ขี้เหล็กก็เยอะมากนี่เห็นไหมคะจะได้แกงอีกแล้วได้แกงไปรอบที่3แล้วนะคะเนี่ยเยอะมากนี่ค่ะดูยอดขี้เหล็กนะคะนี่ถ้าเราตัดยอดแล้วเนี่ยแบบเนี้ยเขาก็จะแตกออกแบบนี้เยอะมากมายเลยค่ะอากาศดีเห็นอากาศไหมเมฆคึมๆมาแต่ฝนไม่น่าจะตกนะมีลมชุยๆบ่อยๆมาอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะหวาดใบไม้ไปแล้วเดินสบายสบายค่ะในสวนเดินสบายมากๆในสวนก็มีดอกไม้ด้วยนะคะดอกการ์ตูนค่ะนี่ดอกการ์ตูนสวยงามค่ะนี่ว่านสีที่ก็มีนะคะข้างในนู้นสวยอันนี้บัวดินค่ะตอนนี้ดอกเขาจะหุบๆแล้วนะคะบัวดินตอนเย็นดอกมาสวยอันนี้สีเหลืองนะคะนี่สีชมพูค่ะยังมีหลากหลายนะคะนี่ก็จะเป็นมะกรูดต้นนี้ก็เป็นผู้จุมพลนะคะก็คือเป็นไม้มงคลนะคะนี่ดูดอกการ์ตูนค่ะสวยงามมากสวยงามสีเหลืองสวยเลยค่ะลามตาเลยค่ะก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมประลองจนจบเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ